ออร่ามากต้นหอมสกุลตลาหน้าใหม่เริ่มเข้าที่สวยฉ่ำหน้าเด็กลงจริงๆต้นหอมสกุลตลาหลังศัลยกรรมตามมาใหม่หลายคนเห็นแล้วชมเปาะหน้าหวานและเด็กลงมากหลังจากที่นักแสดงและพิธีกรสาวคนเก่งต้นหอมสกุลตลาตัดสินใจขอขึ้นเขียงทำศัลยกรรมอีกครั้งซึ่งครั้งนี้เธอบอกเล่าทำแค่ตาเท่านั้นเพราะอยากให้ตาดูโตขึ้นอยากให้หน้าหวานละมุนกว่าเดิมบอกเลยว่าหลังจากที่ต้นหอมทำมาแล้วและใบหน้าเริ่มเข้าที่แล้วหลายคนชมเปาะแบบไม่ขาดสายจริงๆโดยเฉพาะภาพล่าสุดที่ต้นหอมรับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานคู่กับแมทธิวและป้องนวัตความสวยของเธอมีออร่าฟุ้งเต็มเวทีจริงๆเรียกว่ายิ่งมองยิ่งสวยหน้าหวานและที่สำคัญหน้าแลดูเด็กลงจริงๆหลายคนเห็นแล้วต่างกดไลค์ให้ความสวยกันยกใหญ่เลยทีเดียวพร้อมๆกับคอมเมนต์ว่าสวยฉ่ำไม่ผิดหวัง